สวัสดีครับคือเก้าครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอร่อยแซ่บนัวได้อพี่น้องเด้อมาวันนี้พ่อหลวงหอมได้เมนูไก่ใต้น้ำเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆเหมือนกันพ่อหลวงหอมไก่เอามาจากบ้านไหมแช่ตู้เย็นไว้จนลืมเขาพี่น้องเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆเหมือนกันพ่อหลวงหอมสมองสมบัติเอานี่ยกวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวกันบอกครับข้าวเหนียวกันหนึ่งไม่มาแซ่บๆต้องกันกับพ่อหลวงหอมสมองสมบัติข้าวเทศในประเทศ ไก่บ้านเอาเราเฮ็ดให้พอหวานบ่ลืมบ่ได้เฮ็ดตั้งแต่อันอื่นแล้วก็ลืมไก่อืมแม่ตอนนี้แซ่บนะครับอืมอร่อยไก่บ้านพี่น้องอืมอืมไก่บ้านนี่สิมีความหนึบแซ่บอืมตับมันพี่น้องจะใส่ดอกดีปีเข้าไปมันแซ่บอืมมันมีหมันกินไว้ตีนมันก็ได้ตีนน้อยพอดไก่นุ่มอืม
ไตมันพี่น้องน้ำตุ๊บๆว่ะแซ่บเอาละดูเราพี่น้องถึงอากาศร้อนแล้วมือนี่นะร้อนก็ยังมันเช้าก็ฝนที่ตกมามันยังไม่เว้นร้อนเลยนะเอาไว้จะมีคนพี่น้องพี่อยากเจอกันไหมอีพี่นี่ขอให้พี่น้องปังๆครับลำรวยๆสู้คดครับสวัสดีครับ